เธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดของเธอนั้นจะกลายเป็นความประพฤติของเธอเธอจงระวังความประพฤติของเธอเพราะความประพฤติของเธอนั้นมันจะกลายเป็นความเคยชินของเธอเธอจงระวังความเคยชินของเธอเพราะความเคยชินของเธอนั้นมันจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอเธอจงระวังอุปนิสัยของเธอเพราะอุปนิสัยมันจะพาเธอไปกำหนดชะตากรรมของเธอไปชั่วชีวิต